สวัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้แจ็คมาชวนทำบลูเบอรี่คัมเบิลชีสเค้กค่ะเค้กชนิดนี้ทำง่ายนะคะไม่ต้องใช้เครื่องตีไม่ต้องกวนไส้บลูเบอรี่ถ้าใครชอบทานชีสเค้กก็ลองทำสูตรนี้ดูค่ะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราจะทำตัวฐานเค้กก่อนค่ะให้นำแครกเกอร์นะคะไปใส่ในถุงซิปค่ะแล้วก็ใช้ไม้บดแครกเกอร์ให้ละเอียดนะคะหรือว่าถ้าใครมีเครื่องปั่นก็สามารถใช้เครื่องปั่นได้ค่ะจากนั้นก็ใส่เนยละลายลงไปในถุงนะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้แครกเกอร์และเนยเข้ากันดีค่ะจากนั้นนำไปเทใส่ในพิมพ์เค้กค่ะจะใช้เป็นพิมพ์แบบถอดก้นได้นะคะขนาด15 เซนค่ะใส่ลงไปแล้วก็กรุให้แน่นนะคะจากนั้นก็นำไปอบค่ะอบด้วยอุณหภูมิ170 องศานะคะใช้เวลา10 นาทีค่ะอบครบเวลาแล้วก็นำออกมาพักไว้ให้เย็นค่ะต่อไปเราจะมาทำตัวครัมเบิลค่ะใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปนะคะผสมกับเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะจากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอเข้ากันดีแล้วนะคะก็ให้เราใส่เนยลงไปค่ะใส่เนยลงไปแล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมของแป้งแล้วก็เนยให้เข้ากันค่ะคลุกเคล้าส่วนผสมให้มีลักษณะเป็นแป้งร่วนนะคะพอเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำไปพักไว้ในตู้เย็นก่อนค่ะต่อไปเราไปทำตัวชีสเค้กกันค่ะนำครีมชีสออกมาให้คลายเย็นนะคะให้เขาอ่อนตัวลงจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือหรือว่าไม้พายคนจนครีมชีสอ่อนตัวค่ะแล้วก็ใส่โยเกิร์ตลงไปค่ะใส่โยเกิร์ตลงไปแล้วก็คนส่วนผสมของโยเกิร์ตและครีมชีสให้เข้ากันค่ะคนให้เข้ากันจนได้ส่วนผสมที่มีเนื้อเนียนแล้วนะคะก็ให้ใช้ไม้พายปาดส่วนผสมค่ะจากนั้นก็ใส่นมข้นหวานลงไปค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่มีนมข้นหวานจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแทนก็ได้ค่ะชอบหวานมากหวานน้อยก็สามารถปรับตามที่เราชอบได้นะคะพอคนเข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปก็ให้ใส่ไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะถ้าเพื่อนๆไม่มีเบอร์2ก็ใช้เป็นเบอร์อื่นแทนได้ค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอคนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะใส่วิปปิ้งครีมค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะต่อไปเราก็จะใส่แป้งค่ะร่อนแป้งเค้กลงไปในส่วนผสมนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะคนจนกระทั่งไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะจากนั้นก็จะใส่น้ำเลมอนค่ะถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะหรือจะเปลี่ยนจากน้ำเลมอนเป็นน้ำมะนาวก็ได้เหมือนกันค่ะเสร็จแล้วก็นำไปเทใส่พิมพ์เค้กค่ะที่เรากรุแครกเกอร์ไว้นะคะเทจนกระทั่งส่วนผสมหมดค่ะแล้วก็นำไปเข้าอบนะคะขั้นแรกเราจะอบด้วยอุณหภูมิ190 องศาค่ะ10 นาทีพอครบ10 นาทีแล้วนะคะเราก็จะนำออกจากเตาค่ะเราก็นำมาใส่บลูเบอรี่นะคะใช้บลูเบอรี่80 กรัมค่ะโรยไปบนหน้าเค้กทั้งหมดเลยนะคะตามด้วยครัมเบิลค่ะครัมเบิลที่เราแช่ตู้เย็นไว้ก่อนหน้านะคะโรยบนหน้าเค้กนะคะมากน้อยตามที่เราต้องการได้เลยค่ะเสร็จแล้วเราจะนำไปเข้าอบค่ะอบด้วยอุณหภูมิ180 องศานะคะใช้เวลา40 นาทีค่ะหรือจนกระทั่งสุกนะคะพอครบเวลาจะนำออกมานะคะจะเห็นว่าเนื้อชีสเค้กจะเด้งๆอยู่นะคะพักไว้ให้อุ่นๆนะคะแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นค่ะอย่างน้อย6 ชั่วโมงหรือแช่ข้ามคืนไปเลยก็ได้ค่ะวันนี้จะแช่ข้ามคืนนะคะตอนเช้าเรามาเปิดดูเค้กกันค่ะนำเค้กออกจากพิมพ์นะคะได้เป็นบลูเบอรี่คัมเบิลชีสเค้กน่าทานมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาตัดชิมกันบลูเบอรี่คัมเบิลชีสเค้กสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะไม่ต้องใช้เครื่องตีนะคะแล้วก็ไม่ต้องกวนไส้บลูเบอรี่ด้วยค่ะรสชาติหวานมันอมเปรี้ยวนะคะด้านบนก็จะกรุบกรอบด้วยครัมเบิลนะคะฐานก็ไม่แข็งแล้วก็ไม่ร่วนเกินไปค่ะ
รับรองว่าอร่อยทานเพลินลืมอ้วนไปเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ